วัสดีครับวงการขุดเจาะสำรวจและผลิตปิโตรเลียมต้นน้ำเป็นอะไรที่พวกเราคนทั่วไปคิดว่ามันยุ่งเหยิงซับซ้อนและไกลตัวมากๆไม่ไกลตัวเหมือนวงการบันเทิงวงการโทรคมนาคมวันนี้ผมจะมาคุยให้ฟังว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรเลยมีตัวผู้เล่นหลักๆอยู่ไม่กี่คนในวงการนี้ผมไม่ชอบ YouTube ที่ร่ายยาวน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งโรงเรงดังนั้นเราเข้าเรื่องกันเลยครับ Playmaker คนแรกของเราชื่อว่า Oil Company หรือบริษัทน้ำมันครับถ้าเปรียบอุตสาหกรรมเราเหมือนรถไฟสักขบวนคนนี้จะเหมือนหัวจักรรถไฟครับเป็นคนที่ลากเอาทุกๆองคาพยพให้เคลื่อนที่ออกไปคนนี้เป็นคนที่ประมูลเอาพื้นที่สัมปทานจากผู้ให้สัมปทานต่างๆเอามาสำรวจหาปิโตรเลียมเมื่อหาเจอแล้วก็จะพัฒนาพื้นที่นั้นผลิตเอาปิโตรเลียมขึ้นมาขายถ้าคนนี้ไม่เดินเครื่องประมูลหรือลงมือสำรวจและลงมือผลิตกิจกรรมทางธุรกิจอื่นๆที่เกี่ยวข้องก็ไม่ขยับไปไหนพูดง่ายๆไม่มีคนซื้อนั่นแหละครับคนขายก็จะจ่อย จะขุดได้ก็ต้องมีแท่นขุดเจาะมีอุปกรณ์และคนที่ทำการขุดเจาะใช่ไหมครับแท่นขุดเจาะอุปกรณ์และคนงานเป็นอะไรที่หนักหนาสาหัสที่จะบริหารจัดการงานหลักของบริษัทน้ำมันคือประมูลเอาพื้นที่มาสำรวจและผลิตดังนั้นบริษัทน้ำมันจึงต้องเช่าแท่นขุดเจาะมีอุปกรณ์และคนเอามาใช้งานเมื่อมีบริษัทน้ำมันเป็นคนซื้อก็ต้องมีคนขาย Playmaker คนถัดมาก็คือบริษัทให้เช่าแท่นหรือที่เรียกกันว่า Rig Company ตามชื่อเลยครับ Rig Company ให้เช่าแท่นขุดเจาะพร้อมอุปกรณ์และคนที่บอกว่าเป็น Playmaker คนสำคัญก็เพราะมูลค่าธุรกิจสูงมากเป็นค่าใช้จ่ายหลักในการขุดเจาะเลยทีเดียวถ้าถามว่าถ้าค่าใช้จ่ายส่วนนี้เป็นค่าใช้จ่ายหลักแล้วโดยหลักการทางธุรกิจบริษัทน้ำมันก็ควรที่จะมีแท่นขุดเจาะเป็นของตัวเองจริงไหมครับเรื่องนี้เป็นที่ถกกันเยอะครับเอาไว้ผมจะแยกมาเล่าต่างหากว่าทำไมบริษัทน้ำมันไม่นิยมที่จะลงทุนมีแท่นขุดเจาะและคนเป็นของตนเองเรามาดูคนสำคัญของวงการคนต่อไปดีกว่า Playmaker คนต่อมาก็คือบริษัทที่ให้บริการเฉพาะทางที่เราเรียกกันสั้นๆว่า Service Company ต้องขยายความเล็กน้อยครับในการขุดเจาะนอกจากจะมีแท่นเจาะทำงานหลักๆแล้วก็มีงานเฉพาะทางที่เกี่ยวเนื่องมากมายเปรียบเหมือนมีผู้รับเหมาสร้างตึกแล้วก็ต้องมีงานเฉพาะทางที่ผู้รับเหมาหลักทำไม่ได้เช่นงานระบบไฟงานระบบน้ำงานระบบปรับอากาศงานตกแต่งภายในเป็นต้นงานขุดเจาะของเราก็เช่นกันครับเรามีงานเฉพาะทางที่บริษัทให้เช่าแท่นเจาะทำไม่ได้เช่นเรามีงานน้ำโคลนงานซีเมนต์ท่อกรุงานยางธรณีงานทดสอบหลุมและอื่นๆอีกมากมายครับบริษัทที่ให้เช่าอุปกรณ์คนรวมไปถึงบริการทางวิศวกรรมอื่นๆในหมวดนี้เราเรียกว่า Service Company ครับในการทำงานเราก็ต้องใช้วัสดุอุปกรณ์และงานบริการปลีกย่อยอีกเยอะแยะครับบริษัทที่ขายสินค้าและบริการจึงเป็นบริษัทอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจเช่นขายท่อกรุให้เช่าก้านเจาะชนิดพิเศษขายหัวขุดเจาะให้เช่าหัวขุดเจาะไปจนถึงให้บริการออกแบบทางวิศวกรรมและซอฟต์แวร์ต่างๆเรารู้จัก Playmaker ทั้ง4ไปแล้วนะครับทบทวนอีกนิดว่ามีใครกันบ้างมีบริษัทน้ำมันมีบริษัทแท่นขุดเจาะบริษัทเซอร์วิสและบริษัทขายสินค้าและบริการอื่นๆนอกจาก Playmaker หลักๆ4คนนี้แล้วก็มีอีก2กลุ่มที่เราควรจะรู้จักคือบริษัทให้บริการฝึกอบรมเช่นการฝึกอบรมการควบคุมหลุมหรือที่เราเรียกว่า Well Control ฝึกอบรมเรื่องความปลอดภัยที่เราเรียกกันติดปากว่าฝึกน้ำฝึกไฟนอกจากนี้ยังมีบริษัทที่อบรมเชิงลึกทางวิศวกรรมการขุดเจาะโดยเฉพาะท้ายที่สุดที่ผมเรียกว่าเป็นผู้คุมกฎซึ่งโดยมากก็คือองค์กรของรัฐในกรณีประเทศไทยก็คือกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติหรือ DMF ต่างประเทศ
ในเพื่อนบ้านของเราก็จะมีชื่อเรียกแตกต่างกันไปเช่นที่พม่าคือ MOGE ย่อมาจาก Myanmar Oil and Gas Enterprise หรือที่อินโดนีเซียคือ SKK Migas อีกตัวอย่างหนึ่งก็เป็นโตรเวียดนามของเวียดนามเป็นต้นเอาเป็นว่าตอนนี้เรารู้จักสภาพแวดล้อมของวงการคร่าวๆแล้วนะครับว่ามีใครทำอะไรกันบ้างตอนต่อไปจะเจาะลึกลงไปในแต่ละกลุ่มเช่นมีกลุ่มย่อยอะไรบ้างทำงานอะไรทำงานกันอย่างไรคนที่ทำงานในกลุ่มนั้นต้องเรียนจบอะไรมีประสบการณ์อะไรรายได้เท่าไหร่โปรดติดตามกันนะครับ